ซากเรือที่มีชื่อเสียงส่วนมากจะแบ่งได้เป็น2ประเภทคือเรือที่มีชื่อเสียงตั้งแต่ก่อนที่จะจมและเรือที่มีชื่อเสียงหลังจากอับปางลงไปแล้วซึ่งบางส่วนถูกค้นพบด้วยความตั้งใจจากการค้นคว้าข้อมูลมากมายแต่บางส่วนนั้นก็ถูกค้นพบโดยบังเอิญดังเช่นเรือทั้ง5ลำที่จะพูดถึงต่อไปนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรือที่มีชื่อเสียงจากการถูกค้นพบหลังจากอับปางจมดิ่งลงสู่ก้นมหาสมุทรไปแล้วครับ 1. ซากเรือคิริเนียหลักฐานการต่อเรือด้วยวิธีแบบโบราณในปี 1965 แอนเดรียส คาลิโอลูครูสอนดำน้ำและที่ปรึกษาชาวไซปรัสได้ค้นพบซากเรือกรีกโบราณใกล้กับท่าเรือคิริเนียประเทศไซปรัสนำไปสู่การขุดค้นโดยทีมนักโบราณคดีและนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียพบว่าซากเรืออับปางนี้มีอายุถึง 2,300 ปีอีกทั้งสินค้าที่บรรทุกมาก็อยู่ในสภาพที่ดีจนน่าทึ่งด้วยเหตุนี้จึงดำเนินการกู้ซากเรือขึ้นแล้วนำไปจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์ซากเรือโบราณในปราสาทคิริเนียจากการศึกษาค้นพบว่าอายุของซากเรือและสินค้าสามารถย้อนกลับไปถึงสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชโดยที่มีการหุ้มตัวเรือด้านนอกด้วยแผ่นตะกั่วบางๆสำหรับป้องกันอันเป็นลักษณะการต่อเรือแบบวิธีโบราณด้วยการสร้างด้านนอกก่อนแล้วค่อยสร้างด้านในลำเรือทีหลังซึ่งนักโบราณคดีก็ได้พยายามใช้วิธีการเครื่องมือข้อกำหนดและเทคนิคโบราณเดียวกันนี้สร้างแบบจำลองขนาดเท่าลำจริงเรียกว่าคิริเนีย1ขึ้นมาก่อนจะสร้างแบบจำลองที่2และ3ตามมาโดยครั้งสุดท้ายสร้างเสร็จในปี 2002 ตั้งชื่อว่าเสรีภาพแห่งคิริเนียหรือคิริเนียลิเบอร์ตี้ส่วนสินค้าที่บรรทุกมาบนเรือพบว่าสินค้าหลักคือไวน์แอมโฟราที่ไม่บุบสลายกว่า 400 ชิ้นจากท่าเรือต่างๆและแอลมอนด์ที่เก็บรักษาไว้อย่างดีเยี่ยมในขวดโหลจำนวน 9,000 เม็ดนอกจากนี้ยังบรรทุกหินโม่ขนาดใหญ่ที่ทำจากลาวาภูเขาไฟซึ่งอาจจะมาจากซานโตรินีทำหน้าที่เป็นอับเฉาเรือนักวิชาการสันนิษฐานว่าท่าเรือต้นทางอาจจะเป็นเกาะโรสประเทศกรีซเนื่องจากสัญลักษณ์ของช่างปั้นหม้อบนบรรจุภัณฑ์ไวน์แอมโฟราบ่งบอกว่ามาจากที่นั่นก่อนจะมีการรับสินค้ามากขึ้นระหว่างทางไปไซปรัสจากท่าเรือเมดิเตอร์เรเนียนอื่นๆนักวิชาการเชื่อว่าลูกเรือประกอบด้วยกัปตัน1คนและกะลาสีเรือ3คนเนื่องจากอุปกรณ์รับประทานอาหารจำพวกช้อนถ้วยชามที่พบจากซากเรือนั้นมีทั้งหมด4ชิ้นส่วนรอยหอกในลำเรือและรอยบริเวณผิวนอกทำให้คาดการได้ว่าเรืออาจจมลงหลังจากการโจมตีของโจรสลัดห่างจากการรักษาความปลอดภัยของท่าเรือคิริเนียเพียง1 ไมล์ทะเลเท่านั้น 2. ซากเรือโดกอสที่โบราณที่สุดในโลกในบรรดาเรือเหล่านี้ซากเรือโดกอสถือเป็นซากเรือที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่ถูกค้นพบมาจนถึงปัจจุบันเมื่อพิจารณาจากสินค้าเครื่องปั้นดินเผาที่บรรทุกมาระบุว่าเรือลำนี้มีอายุระหว่าง 2,700 ถึง 2,200 ปีก่อนคริสตกาลถูกค้นพบโดยปีเตอร์ ทร็อกเมอร์ตันช่างภาพข่าวชาวอเมริกันและนักโบราณคดีใต้น้ำรุ่นบุกเบิกในปี 1975 ที่ระดับความลึก 15-30 เมตรใกล้กับเกาะโดกอสของประเทศกรีซและถูกขุดค้นโดยสถาบันโบราณคดีการเดินเรือแห่งกรีกตั้งแต่ปี 1989 ถึง 1992 ผลปรากฏว่าเรือลำนี้บรรทุกเครื่องเซรามิกที่มีชื่อเสียงจำพวกถ้วยแจกันเหยือกชามยาวใส่น้ำราดอาหารและบรรทุกของใช้ในครัวเรือนอื่นๆตามมาด้วยจึงสันนิษฐานว่ามีจุดประสงค์เพื่อทำการค้าตามชายฝั่งทะเลและเกาะแก่งต่างๆในบรรดาสินค้าเครื่องเซรามิกทั้งหมดที่น่าสนใจที่สุดเห็นจะเป็นชามยาวใส่น้ำราดอาหารที่มาจากภูมิภาคต่างๆของกรีซมากถึง7แห่งและวันที่ในการปั้นเครื่องเซรามิกทั้งหมดอยู่ในช่วงเดียวกันกับอารยธรรมไมนอสที่รุ่งเรืองระหว่างศตวรรษที่27ถึงกลางศตวรรษที่15ก่อนคริสตกาลนอกจากการค้นพบเครื่องปั้นดินเผาจำนวนมหาศาลแล้วเรือโดกอสยังบรรทุกแท่งตะกั่วเพื่อทำการค้าอีกด้วย 3. ซากเรือแห่งแหลมเกลิโดเนียที่เปลี่ยนแปลงโบราณคดีซากเรือโบราณลำแรกที่ถูกขุดค้นใต้น้ำลำนี้ถูกพบในปี 1954 โดยนักประดาน้ำเก็บฟองน้ำจากโบดรัมบริเวณน่านน้ำนอกแหลมเกลิโดเนียประเทศตุรกีซึ่งในปี 1958 ช่างภาพข่าวปีเตอร์ ทร็อกเมอร์ตันที่อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับซากเรือจากนักประดาน้ำผู้ค้นพบและชาวประมงบริเวณชายฝั่งตุรกีได้นำทีมงานบางส่วนพร้อมด้วยออนเนอร์ฟอสนักประดาน้ำและนักโบราณคดีไปยังซากเรือซึ่งออนเนอร์สันนิษฐานว่าซากเรือที่เก่าแก่ลำนี้อาจจะเป็นของชาวฟินิเชียนหลังจากนั้นปีเตอร์ก็พยายามโน้มน้าวให้มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียและที่อื่นๆทำการขุดค้นบริเวณดังกล่าว
ซึ่งนำมาซึ่งการก่อตั้งทีมขุดค้นระหว่างปี 1959 ถึง 1960 ที่นำโดย 2 นักโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่อย่างจอร์จ แบสที่รู้จักภายหลังในฐานะบิดาแห่งโบราณคดีทางทะเลและโจแอน ดูแพลตเทเลอร์ซึ่งต่อมากลายเป็นผู้บุกเบิกด้านโบราณคดีทางทะเลกลับมาที่การขุดค้นซากเรือแห่งแหลมเกลิโดเนียพวกเขาขุดพบแท่งทองแดงดีบุกเศษโลหะสำริดและเครื่องมือทำจากโลหะจำนวนมากจึงสรุปได้ว่าเรือลำนี้อาจเป็นของช่างโลหะนอกจากนี้การพบเครื่องปั้นดินเผาไมซินีจากบริเวณนี้และบริเวณใกล้เคียงช่วยยืนยันแนวคิดที่ว่าชาวไมซินีเป็นผู้ค้าทางทะเลรายใหญ่ทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในช่วงเวลานั้นแต่จอร์จ แบสคัดค้านเนื่องจากสินค้าพวกโลหะและวัตถุอื่นๆที่ส่วนใหญ่มาจากไซปรัสระบุต้นกำเนิดอยู่ในช่วงไซโรคานาไนต์ในยุคแรกดังนั้นผู้ที่ทำการค้าด้วยเรือลำนี้จึงเป็นชาวฟินิเชียนแต่หลักฐานที่มีอยู่สนับสนุนว่าพ่อค้าเจ้าของเรือน่าจะมาจากตะวันออกกลางมากกว่ากรีซแนวคิดที่ขัดแย้งกันเองนี้หลังจากผ่านระยะเวลามานานหลายปีในที่สุดก็ได้รับการพิสูจน์เมื่อซากเรืออูลูบูรูนถูกค้นพบว่าชาวฟินิเชียนคือชนชาติเดินเรือรายใหญ่จากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนอกจากการค้นพบและเปิดเผยความเป็นมาอันยาวนานของซากเรือโบราณลำนี้ความสำเร็จจากการปรับเปลี่ยนและคิดค้นวิธีการขุดค้นเพื่อรับมือกับงานใต้น้ำนำไปสู่การขุดค้นซากโบราณแห่งอื่นๆที่ตามมาภายหลังรวมถึงการก่อตั้งสถาบันโบราณคดีทางทะเลและการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์โบราณคดีใต้น้ำแห่งโบดรัม 4. ซากเรืออูรูบูรูนกับสินค้าระหว่างประเทศที่น่าทึ่งประมาณ 3,400 ปีที่แล้วเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งกำลังแล่นไปที่ไหนสักแห่งในทะเลอีเจียนแต่แล้วก็เผชิญกับพายุลูกใหญ่กัปตันและลูกเรือชาวไซโรคาดาไนท์ทั้ง3คนต่างรีบทำหน้าที่ของตนในขณะที่ผู้โดยสารก็รีบวิ่งเข้าไปหลบในตัวเรืออย่างหวาดกลัวพายุรุนแรงโหมกระหน่ำฉีกกระชากและฟาดเรือจนกระทั่งคลื่นยักษ์ซัดเข้าที่ตัวเรือเป็นเหตุให้จมหายลงสู่ใต้ท้องทะเลอย่างรวดเร็วจนกระทั่งในปี 1982 นักประดาน้ำเก็บฟองน้ำชาวตุรกีได้ค้นพบวัตถุโลหะที่กลายเป็นแท่งทองแดงบริเวณก้นทะเลใกล้กับเมืองคัสสถาบันโบราณคดีทางทะเลจึงทำการขุดค้นบริเวณดังกล่าวตั้งแต่ปี 1984 จนถึงปี 1994 จอร์จ แบสและทีมของเขาระบุว่าซากเรือโบราณที่ค้นพบเป็นซากเรือยุคสำริดตอนปลายบรรทุกสินค้าจากท่าเรือต่างๆอย่างน้อย 7 แห่งมีสินค้าหลักเป็นแท่งทองแดงจำนวน 350 ชิ้นจากไซปรัสและดีบุกที่ไม่ทราบแหล่งที่มาจำนวนมากพอสำหรับเป็นทองสำริดนอกจากนี้ยังมีวัตถุดิบจำพวกแท่งแก้วสีสันต่างๆมากกว่า 200 ชิ้นยางไม้เทเลบินส์ใช้สำหรับจุดธูปจำนวน 150 ขวดงาช้างเขี้ยวฮิปโปโปเตมัสเปลือกไข่ของนกกระจอกเทศไม้มะเกลือแท้จากแอฟริกาและสมอหิน 24 อันส่วนทองคำและวัตถุมีค่าอื่นๆเป็นสินค้าที่ผลิตขึ้นมาเช่นเดียวกับเครื่องดนตรีอีกหลายชนิดซึ่งสิ่งของเหล่านี้และของใช้ส่วนตัวอื่นๆบ่งบอกว่าอาจมีผู้โดยสารเดินทางมาพร้อมกับเรือด้วยในบรรดาสินค้าที่ค้นพบในซากเรือหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือแหวนทองคำแกะสลักรูปบัลลังก์ของราชินีเนเฟอร์ติติผู้งดงามและฟาโรห์ผู้มีพระนามว่าเนเฟอรูอาเตนซึ่งสิ่งนี้ช่วยระบุถึงช่วงเวลาของซากเรือลำนี้ได้ว่าอยู่ในยุคอามันนาของอียิปต์และหลังจากนั้นไม่นานแต่การโต้เถียงเกี่ยวกับอายุของซากเรือก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครั้งที่สำคัญที่สุดเกิดขึ้นเมื่อจอร์จ แบสตีพิมพ์การตีความของเขาว่าเรือลำนี้และซากเรือที่แหลมแกลิโดเนียมาจากตะวันออกกลางมากกว่ากรีซและอ้างว่าเป็นเรือของชาวไซโรคาดาไนท์ด้วยเหตุนี้จึงยืนยันว่าชาวฟินิเชียนกับชาวไมซิเนียนไม่ใช่ผู้ค้าหลักหรือผู้ค้ารายเดียวในทะเลอีเจียนในเวลานั้นเพื่อสนับสนุนแนวคิดดังกล่าวจอร์จจึงทำการสืบค้นจากหลักฐานต่างๆจนพิสูจน์ได้ว่าคำอธิบายในงานเขียนของโฮเมอร์หลายข้อนั้นถูกต้องนั่นคือคำอธิบายเกี่ยวกับเรือของโอดิซุสที่วางกิ่งไม้หรือพุ่มไม้บนตะกร้าสารก่อนจะวางสินค้าลงในตัวเรือเช่นเดียวกับที่พบในซากเรือที่แหลมเกลิโดเนียและอูลูบูรูน 5. บาโคเดลากัมปนาซากเรือของชาวฟินิเชียนผู้มั่งคั่งในน่านน้ำแสนอันตรายนอกชายฝั่งบาโคเดลากัมปนาประเทศสเปนจะมีแนวหินใต้น้ำที่ทำให้น่านน้ำแห่งนี้กลายเป็นสุสานของเรือหลายต่อหลายลำมากกว่าพันปีหนึ่งในนั้นคือเรือค้าสินค้าของชาวฟินิเชียนแม้ว่าซากเรือจะหลงเหลือเพียงเศษไม้ชิ้นเล็กๆแต่สินค้าที่บรรทุกมาในเรือส่วนใหญ่ได้รับการกู้คืนจากถ้ำทะเลบริเวณด้านล่างของหน้าผาโดยซากเรือนี้มีอายุย้อนกลับไปถึงศตวรรษที่ 7 ก่อนคริสตกาลและดำเนินการขุดค้นตั้งแต่ปี 2008 จนถึง 2011
กล่าวกันว่าเส้นทางการค้าของชาวฟินิเชียนครอบคลุมทั้งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและพื้นที่ที่ไกลออกไปโดยมีการระบุว่าในตอนที่อับปางเรือลำนี้กำลังแล่นไปยังอาณานิคมของชาวฟินิเชียนในสเปนพร้อมกับเสบียงและสินค้าประกอบไปด้วยทองแดงดีบุกแร่ตะกั่วซัลไฟด์ที่ใช้ในกระบวนการสกัดแร่เงินดินแดงยางไม้อัมพันธ์จากภูมิภาคบอลติกงาช้างและวัตถุดิบอื่นๆนอกจากนี้ยังมีสินค้าอุตสาหกรรมได้แก่เครื่องเซรามิกหลายประเภทโถไหตะเกียงน้ำมันชามเหยือกขวดน้ำหอมหวีไม้ด้ามมีดงาช้างแท่นหินปูนแท่งหินสีเขียวชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์งาช้าง7กิ่งที่ถูกจารึกด้วยอักษรฟินิเชียนและสินค้าอื่นๆอีก 2-3 ชิ้นที่จารึกรูปวาดของชาวฟินิเชียนและสัญลักษณ์ของผู้ผลิตหรือเจ้าของนอกจากนี้ยังพบท่อนแขนสำริดที่มือหนึ่งถือดอกบัวบานท่ามกลางสินค้าสำริดอีกด้วย